นายเป็นหนึ่งในคนก่อเหตุบอกว่าลูกชายไม่ใช่คนเกเรปกติทำงานก่อสร้างอยู่ปทุมธานีเพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกรานต์ส่วนก๊อฟเป็นคน จ้า ไปแบบนี้นะคะทราบว่าทางเพื่อนหนีไปตั้งหลัก2-3 วันถ้าคิดได้ก็อยากให้กลับมามอบตัวตามพ่อของหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะไม่ก็เกเรไม่ก็ไปไหนมันก็ไปทำงานที่ไหนไปไปที่ไหนก็กลับมาไม่บอกว่าเดี๋ยวแบบทั้งวันแล้วก็มอบตัวได้ใจก่อนอยากมามอบตัวทั้งสองคนนั่นแหละพาไม่มอบตัวด้วย คือข่าวเห็นว่านายจอร์จเคยไปแสดงความเห็นในโซเชียลนะคะของเพื่อนในกลุ่มช่วงปีก่อนหลังออกจากคุกมาได้สักระยะคอมเมนต์เป็นรูปปืนสั้นของกระบอกแบบนี้ค่ะแล้วก็ถือปืนที่โชว์พร้อมกับข้อความว่าที่ว่าทำงานอยู่บ้านเก่านะครับ4-5 ปีดีกว่าไหมแล้วก็แท็กถึงคนในกลุ่มที่ตอบกลับมาว่าใจเย็นพี่ความหมายก็คือคุณจอร์จอยากมาอยู่บ้านเก่า Morning, how are you people in the internet? How are you people in the Bigo? Yung nakita kanina, sabi sa akin nung taga Dubai. What happened to your face? Sabi ko, what? Sabay send ng sisig. Grabe. Ikis lang pala ako. Baby. Single ka po. Bakit? Telegram ba ka? Nag-vlog siya. Single bell, ready to mingle. Ano mga line ng mga babae kapag hindi nila trip yung lalaki? Study first. Gusto ko, pag naging gabit ako, may allowance ako. Araw mo. Magbibigo na lang ako. Kakarot! Kakalat ko. Boss is welcome back to my life. Welcome, Kuya Kakarot! Good morning po. Yung name malakas yan. Ano ba yun? Talaga, magtatago pa.